รุ่นนี้เพิ่งต่อเติมนะครับห้องส่งงานด้านล่างครับปรับปรุงห้องส่งงานหมู่บ้านเราได้มีโอกาสนะครับถือว่าเป็นโชคดีนะครับได้รับเสด็จผู้ปีที่ท่านมาประทับแรมนะครับได้มาช่วยดูแลเรียบร้อยนะครับร่วมกับหน่วยงานดีเป็นอย่างมากเราเสียทรัพยากรไปเยอะมากไม้สักดินไม้สักนะครับไม้สักกับกระดูกฝรั่งเนี่ยเอาล่องตัดแล้วก็ล่องซุ้มล่องน้ำปิงมาแล้วก็มาขึ้นตรงท่าต่างๆที่อยู่ในบ้านเฮานี่เสร็จแล้วก็เอาไปที่สถานีรถไฟจากนั้นก็ลำเลียงล่องไปที่ประเทศไปก็สู่ต่างประเทศเป็นแปรรูปและรวมไปถึงเราบ้านเราเมืองไทยประวัติศาสตร์เนี่ยบางทีมันก็เป็นอย่างที่มันมีความเจ็บปวดเหมือนกันนะครับไม่ใช่เก่านะครับช่วงสะพานรัตนโกสินทร์ถนนรัตนโกสินทร์นะครับข้ามจากโรงเรียนปิดแต่ก่อนที่นี่เป็นเมืองสวยงามมากตรงท่าน้ำตรงที่เรือจอดเนี่ยก็จะเป็นท่าสีโคงนะครับขึ้นนี้ไปก็จะเป็นวัดสีโคงนี่จุดหนึ่งที่ได้หัวนะครับสำหรับแม่น้ำปิงสำหรับทุกคนดูนะครับท่อที่อยู่ขวามือเนาะอันนี้ก็เป็นคลองลงมานะครับสร้างเป็นป้อมปราการเลยถ้าระบายน้ำเสียลงนี่ก่อนน้ำสะพานข้างหน้าที่จะถึงนี้เป็นสะพานนครพิงค์ดูได้นะครับว่ารถรางรถไฟในข้ามสะพานอย่างที่ผมพูดก็คือบางทีเนี่ยแม้กระทั่งลูกหลานของเราเองสักกี่คนที่จะเหลียวจำไปใต้น้ำแล้วก็ใช้ผ้าขาวม้าผูกปิดนะเป็นของว่านะครับสมัยตะก่อนเพราะว่าตะก่อนเนี่ยมันจะมีขัวเนาะหน้าแรงมาเพื่อจะเป็นขวดแอร์ห้ามก็เชื่อมเรื่องพวกวิของคุณนาวินที่ว่าเนี่ยนะครับก็ตอนที่ว่าตะกี้ที่เป็นสตูดิโออยู่คุณเนี่ยคนสร้างคือบัตเกอร์วิบัตข้ามไปขายครัวที่อันนี้เนี่ยจะมีลายศาสนาที่อยู่แดดแบบนี้แหละชนกับนี้เรื่องฝึกเป็นแบบเก่านะครับสินค้าที่ขายจอดเรือสินค้าสมัยก่อนน้ำปิงสมัยก่อนนี่ก็ใช่ว่าจะมีเรือทั่วไปนะครับคนแปรนี่ไงเดินแล้วก็มาขึ้นที่นี่กับที่นี่ท่าแพนะครับหรือที่สะพานนวรัตน์เพื่อเอาสินค้าไปขายแต่ตอนนี้ก็เพราะว่าจะเป็นหอมเป็นกระเทียมนะครับแล้วก็พวกกระหล่ำพวกผักกาดทั้งหลายมันใจกันเลยครับด้านหน้าเป็นสะพานนวรัตน์นะครับเดี๋ยวเราจะวนกลับตรงนี้เพราะว่าล่องน้ำตรงนี้กว้างจะกลับเรือที่นี่นะครับเป็นกลับไปที่จะแวะกับเราว่าฟ้าห้ามเพราะว่าแค่หลับนั่งไปนั่งมากินข้าวอิ่มกันหนังท้องตึง
บรรยากาศนะครับ แล้วก็พอมีโอกาสได้ ค่ะอย่างที่บอกช่วงนี้ในวัดป้าห้ามนะคะ ก็มีการรับบริจาคนะคะที่สร้างกุฏินะคะอาจจะไปต่อเติมเพิ่มขึ้นนะคะส่วนที่มีอยู่นะคะก็ยังใครที่อยากจะบริจาคที่ศรัทธาวัดนี้หรือไม่ใช่ก็ตามนะคะก็เดินทางมาร่วมบุญกุศลก็ได้ที่วัดป้าห้ามนะคะมันก็ยังเชิญนะคะทีนี้ก็อยากจะระดมทุนที่จะสร้างกุฏิกันนะคะแต่ละวันก็มีคนเข้ามามากมายนะคะนี่คณะเราก็เดินทางที่ไปสักการะกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปในวิหารแล้วกันนะคะตอนนี้ก็อยู่ในวิหารแล้วนะคะของวัดป้าห้ามนะคะก็เป็นการตกแต่งประติมากรรมที่บอกว่าผสมผสานนะคะกับยุคสมัยแล้วก็ความเป็นพื้นเมืองนะคะเป็นล้านนาด้วยนะคะก็มีผู้คนมากมายเข้ามาสักการะที่นี่นะคะขอพรปฏิสักดิ์สิทธิ์กันนะคะก็จะเห็นว่าด้านหลังจะมีพระธาตุประจำปีเกิดนะคะในส่วนของปีเกิดนะคะน่าจะเป็นรายละเอียดของพระธาตุแต่ละปีเกิดนะคะของปีเกิดนะคะแต่ด้านบนก็จะเป็นธนบัตรใบละ20 บาทนะคะจะเส้นละ99 บาทเท่านั้นนะคะเราก็จะชื่อนามสกุลแล้วก็อธิษฐานเสียงนะคะในบางวัดในจังหวัดเชียงใหม่ก็มีนะคะแต่ที่นี่รู้สึกจะมีศรัทธาเยอะแยะเลยนะคะที่ให้ความสนใจนะคะมีพระพุทธรูปด้านหลังนะคะที่สถานที่อันนี้ก็จะเป็นให้ดูนะคะเป็นไว้สำหรับปีเกิดนะคะก็จะ12 ปีเกิดนะคะไปหาปีเกิดเป็นพระธาตุปีเกิดของทางพันนะคะนี่ก็จะเป็นโถน่าจะไว้บริจาคนะคะก็จะมีตั้งแต่ชวดเฉลิมของของลงมาถึงปีกุลนะคะอันนี้ก็จะเป็นให้สำหรับเจ้ากรรมนายเวรก็มีนะคะมีความเชื่อของชาวล้านนาก็ความเชื่อแต่โบราณนะคะดีตะกี้ดีถ้าจีกอกอ่ะถ้าเป็นนิ้วมันจะมีหนามมันจะเนี่ยเกลี้ยงๆเนี่ยแต่มันฟักเหมือนกัน เพราะมันเยอะต้องนิ้วมันมีน้ำแล้วนะเขาเทียบกัน